ผมว่าสิ่งนี้จะเหมาะกับคุณในปีพศนี้เขาจะพูดคำนี้ อ๋อ สิ่งนี้จะเหมาะกับคุณมากในปีพศนี้สำหรับนักวาดสายเวกเตอร์ สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่ช่วงแกะกล่องมีช่วงแกะกล่องช่วงนี้ที่เลยนะโอเคครับวันนี้เราได้สิ่งนี้มาครับ iPad mini 7ทำไมถึงมี iPad ใหม่เพราะว่าผมไม่เคยตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยมี iPad แล้ว สงสาร แล้วรู้สึกว่าเวลาไปข้างนอกแล้วอยากจะวาดรูปเล่นขยุกขยิกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่อยากเอาอันใหญ่ไป แล้วไม่ใช่กระดาษล่ะ มีแบบกระดาษก็มี แต่ก็อยากจะลงสี นี่จะมาพูดเลยนะ จะเข้าเรื่องเลยนะ เพราะว่าผมเป็นศิลปินเนาะแล้วผมอยากเป็นดิจิตอลอาร์ติสก็คือทุกทีอะวาดในกระดาษก่อน แล้วก็มาออโต้เทรดในอีลาสคือถ่ายรูปเนี่ยนะแล้วก็ไปเอาออโต้เทรดแล้วก็ปริ้นออกมา ทีนี้บางเทค คุณ นิค เป็น Gen Y ใช่ไหมที่ปริ้นทุกอย่างออกใส่กระดาษ ไม่มันปริ้นขายไงมันเป็นตัวเราอะปริ้นออกมานี่หมายถึงว่าไม่ได้ปริ้นเพื่อเราดูนะ อ๋อ ปริ้นเพื่อจำหน่ายอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้มันมีเทคนิคบางอันที่ผมต้องเริ่มต้นจากเวกเตอร์เลย ไม่ใช่มาจากเส้นบนกระดาษ หลายๆ อันแบบพวกงานเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพงานที่เอามาทำเป็นพรม งานที่เอามาทำเป็นลิโซปรินต์อะไรเงี้ยครับที่สีตัดกันแบบ ไม่มีเส้นอะไม่มีเส้นนูดเดิลอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูก็ต้องมาเริ่มวาดในคอมเรารู้สึกว่ามันก็ปวดตานะเพราะมีแล็ปท็อปเรารู้สึกว่ามัน เมาส์ปากกาก็มี เมาส์ปากกาใช้วาคอมอยู่แล้วก็ขี้เกียจต่อ มันต่อสายเยอะนะ ถ้าใครใช้วาคอมอยู่ผมแนะนำนะ เนี่ยผมจะเข้าสู่บทเรียนแล้ว iPad เนี่ยดีสุดแล้วเพราะว่าตัวปากกาที่ผมซื้อเป็น Pencil Pro คือตัวรุ่นใหม่ครับ เขาบอกว่ามันดีนะ มันมี Pencil ที่ต่ำกว่านี้นะ เดี๋ยวไปดูตอนเราแกะกล่อง เราได้ของมาแล้วครับ สั่งมาจาก Shopee Pencil Pro เขาบอกว่าหน้าปกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมันมีหลายแบบ แต่ว่าข้างในเหมือนกันนะ ขอแกะแล้วนะครับ ตรงนี้นะตื่นเต้นอะแค่นี้เองเหรอกล่องน่ารักมากทาดาแค่นี้เองน้องมีคำว่า Pencil Pro ก็มีอันนี้มันมีอะไรเอกสาร มันไม่มีหัวให้อีกอันเหรอ ไม่มีมีแค่นี้เลย โอ้ มีความคุ้มค่ามาก สมัยเราซื้อมี 3,000 กว่าบาท3,900เดี๋ยวลองเอาไปแท็บกับน้องนะ เขาบอกว่าแท็บไปแล้วมันก็จะเห็นApple Pencil Pro นี่มันได้ชาร์จเลยการแปะคือชาร์จอัตโน ใช่ มัติ แล้วก็ใช้ได้เลยซึ่งดีกว่ารุ่นเดิมมากที่ต้องมาเสียบตูดในสภาพอุบาท นี่แปะแล้วมันชาร์จ 18%เดี๋ยวไปรีวิวกันครับ แล้วก็มันสามารถชาร์จแบบไม่ต้องเสียบมันชาร์จแบบนี้ได้เว้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะ เสริมเพราะว่าใช้ iPad อะไรนะ Pencil ซึ่งเป็นตัวแรกๆมั้งที่ต้องถอดตูดแล้วเสียบทุกคนน่าจะนึกออก มันไม่ practical เลย แล้วก็เวลาชาร์จก็คือสุดแสนจะเกะกะ เพราะว่าอีนี่ก็จะอยู่ที่ตูดออกมาอย่างนี้ ก็คือนั่นแหละ แต่ว่าก็ใช้มันไปมันก็ไม่ได้เจ๋งก็ยังใช้ได้ เมื่อกี้ลืมให้ดูคลิปแกะกล่องเนาะ ก็เดี๋ยวตัดไป เดี๋ยวไปดูตอนแกะกล่องที่ร้านเลยครับ ไปดูกันครับ ได้ของมาแล้วรอนานมากเก็บเลยนะครับอันนี้เราจ่ายตังค์ไม่ได้แบบไม่จ่ายตังค์ ไม่ใช่ จั มายืนแกะ สังเกตไหมสิ่งนี้เรียกอะไร ไม่ต้องบอกนะแต่มันรู้ว่าสีอะไรนะเหมือนกล่องสุ่มตกหนึ่งปุ้งปุ้ง ทาดาเล็กมาก เนอะ โอ้ my god ดูดินี่ใส่เสื้อวงมาได้พอดีต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตเดี๋ยวจะต้องเล่นแล้วเนี่ย
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ยเขามาตามในสตงสตาร์เขาอีเนี่ยสีบัวเราเลือกสีบัวมันก็น่ารักอยู่นะประมาณนี้ครับ มีที่แถมมานี่มีตัวนี้ละอะแดปเตอร์สาย โอ้แถมด้วยเหรอไม่น่าเชื่อ iPad แถมนะแต่ iPhone ไม่แถม มีแค่นี้ เราเปิดเครื่องยังไงครับ ไม่เคยเล่นนะครับตัวนี้ท่าดา เอายัง เอาละพอละก็บาง เบา เอาเทียบกับหน้าไหมแล้วก็มันก็จะซิงก์กับมือถือเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ให้มันซิงก์กับมือถือเท่าไหร่ ไม่ได้เอารูปในมือถืออะไม่ได้เอาใส่ใน iPad เพราะกะจะส่วนตัวนะ ไม่อยากให้มันไปยุ่งกัน เพราะว่าตัวนี้เมม ก็ใช่สินะลำพังทุกวันนี้อยู่ในมือถือมันก็ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไง หนั นะ กเมมจะตายอยู่แล้วเอามาหนักตรงนี้อีกอันเหรอแต่ไอเดียของผมเองอ่ะก็คือ ไม่ได้จะใช้งานมันแบบจริงจังต้องถามว่าแล้วทำไมในเมื่อซื้อมาทำงาน ซื้อมาวาดรูปทำไมไม่ซื้ออันใหญ่ล่ะทำไมไม่ซื้อตัวโปรล่ะทุกตอนที่ถามว่าระหว่างมินิกับโปรเอาอะไร 80% ก็คือเชียร์โปรเพราะว่าทำงานได้จริงจังไปเลยจบงานในนั้นไปเลยแล้วยิ่งอยู่เป็นสายวาดใช่แต่ต้องวงเล็บว่าผมอ่ะไม่ใช่สายวาดที่ไล่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงสีถึกๆอ่ะไล่กราเดียนอ่ะงานผมเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นเรื่องของเวกเตอร์ลายเส้นกากมากมันเป็นงานแบบค่อนข้างฟอร์มง่ายๆวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยซึ่งผมจะเมื่อก่อนมันไม่มีผมก็ไปถามเพื่อนๆในเน็ตอ่ะว่าผมอยากจะซื้อตัวแอปตัวไหนดีที่ลง iPad แล้ววาดเวกเตอร์ได้คือฟังก์ชันที่ผมอยากจะทำก็คืออยากได้ปากกาที่วาดเวกเตอร์ใน iPad ได้แค่นั้นเลยแล้วทุกคนก็บอกว่ามีแอปนู่นนี่จนมาลงที่ว่า Adobe มีพี่เพราะผมใช้ Adobe อยู่แล้ว Illustrator มีก็คือจบเลยก็คือตอบโจทย์เคยซื้อ Pro Create แล้วมันไม่ชอบตรงที่ว่า Final อ่ะคือไฟล์ที่ออกมามันเป็น JPEG มันไม่ใช่เวกเตอร์มันจะลึกเลยนะถ้าใครหรือว่าเซอร์เซฟไม่เป็นป่ะจริงมันไม่เป็นเวกเตอร์มันเป็น JPEG อยู่ที่เราตั้งค่าหน้ากระดาษว่าจะเอาละเอียดเท่าไหร่แต่ถ้าทุกคนใช้ Adobe Illustrator คือ Adobe อ่ะตัว Illustrator รู้กันอยู่แล้วเนาะมันทำงานเป็นเวกเตอร์ไงขยายเท่าตึก10 ชั้นมันก็ไม่แตกซึ่งผมถนัดงานออกแบบโลโก้อะไรเงี้ยคนที่เพิ่งมาฟังอาจจะต้องอธิบายนิดนึงว่านี่เป็นการทำงานแบบสไตล์คนโบราณค่อนข้างจะโบราณเพราะว่าเด็กสมัยนี้จบงานใน Canva ใช่ไหมทำพรีเซนต์ทำโปสเตอร์ออกแบบนามบัตรจบใน Canva เลยวาดภาพจบใน Procreate ตัดวิดีโอจบใน CapCut เขาแทบไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่านี่คืออะไรนี่คือคนแก่นะคะจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะอย่างระบบการออกแบบ CI Corporate Identity อ่ะมันจะต้องทำไฟล์ที่มันเป็นเวกเตอร์เพื่อจะฉันเข้าใจถ้ามันเป็นกรณีที่ลูกค้าต้องการอะไรที่มันค่อนข้างจริงจังและมี requirement เยอะแต่ว่าบางงานที่มันไม่ต้องขนาดนั้นเขาก็ไม่ต้องใช้ไงแต่ส่วนตัวของผมอะงานของผมอะแม้จะเป็นรูปเดียวกันอะแต่เมื่อเอาไปทำในสื่ออื่นอะมันจะถูก convert เป็นสีอื่นอะไรเงี้ยการที่มันเป็นไฟล์เวกเตอร์มันคือจิ้มคลิกเดียวแล้วมันก็เปลี่ยนไปทั้งก้อนเลยอะไรเงี้ยมันสะดวกในการทำงานของผมนะของคนอื่นไม่รู้อย่างแบบจะเปลี่ยนสีไหมพรมจากสีชมพูอย่างเงี้ยแล้วเรามานั่งเปลี่ยนทุกเลเยอร์เงี้ยสำหรับคนที่มีเลเยอร์800เลเยอร์อย่างเงี้ยตายเลยไม่ได้ไปทำอย่างอื่นอะรูปไม่ได้เปลี่ยนโลกนะก็เลยแค่1 คลิกเปลี่ยนจากพระพิฆเนศสีชมพูเป็นสีเขียวได้เลยอย่างเงี้ยผมก็เลยถนัดเวกเตอร์มากกว่าทีนี้ iPad mini เนี่ยมันก็เริ่มต้นงานได้เร็วดีการเขียนเวกเตอร์นะครับเขียนแบบตืดๆอะไรเงี้ยส่วนจะมารีวิวไหมผมเพิ่งได้มาแค่อาทิตย์เดียวครับก็เลยยังไม่ได้คือว่าไปแค่รูปเดียวอยู่เลยแต่ว่าโอเคเลยนะสำหรับความปากกาที่ได้อะไรเงี้ยก็เกิดมาเพิ่งมี iPad เครื่องแรกเนาะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่เข้ามือแต่ว่าปากกาโอเคเลยครับหมายถึงว่าตอนที่ทักษิณเขาให้เด็กแท็บเล็ตนั้นเธอไม่ได้ซื้อเหรอ
ยังเด็กน้อยอยู่ยังเกิดไม่ทัน อ๋ออืม ก็คิดว่ามันในอนาคตมันน่าจะดีกว่าเราใช้ ผมไม่ได้จะไปเบมวาคอมนะ แต่ส่วนตัวผมมีหมดเลยนะวาคอมแบบเมาส์ ขี้อวด เมาส์ปากกาวาคอมแบบจอ Eccentric นี่มันคือมันต้องเสียบ HDMI อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็เกะกะโต๊ะอะไรเงี้ยครับ แต่ แล้ว ถ้าสายวาดจริงจัง ก็จำเป็น เออ จำเป็นเพราะว่ามันก็เสถียรกว่านะ อ่า แต่เราจะไม่พูดเรื่องนั้น เราจะพูดว่าเวลาไปร้านกาแฟอะไร สรุ เงี้ ป ย ก็คือเป็นสายวาดรูปไม่จริงจัง ใช่ไม่จริงจัง เอาเป็นแค่ว่า คือยังไม่ผมอ่ะไม่อยากจบงานที่ iPad นะ ผมต้องมาจบงานที่แล็ปท็อปผม คือมันจะต้องแบบมีอีดิทสีมีอีดิทสเกลบางอันหรือว่าคอมโพสิชันเนี่ย ผมว่ามันก็ยังไม่ไฟนอลที่นี่มันก็ยังไม่ ผมยังไม่เคยลองอะนะ แต่ว่ามันยังไม่ ไม่ ได้ ถนัดว่างั้นเถอะ ไม่ถนัดด้วย เออ มันจบที่ตัว iPad เลยก็ได้ แล้วก็โยนเข้า Adobe Cloud นะทุกคนถ้าซื้อ Adobe แบบถูกลิขสิทธิ์มันจะมี Adobe Cloud ที่เราต้องล็อกอินผ่านอีเมลนะ ผมลืมบอกว่าผมซื้อสีน้ำเงิน ไม่ สีบ มี ลู ใครถามหรอก สีบลูนะ ซื้อมาในราคา เขาขายเท่าไหร่ก็เท่านั้น เดี๋ยว ใช่ไหม ราคาจะขึ้นที่ โอเค หน้าจอ ก็ราคาตามที่ อ๋อ ได้ส่วนลดไหมคะ ใช้นี่ไง บุคลากร นี่ไงก็เหมือนที่เคยพูดไปแล้ว หรือกำลังจะพูดในอนาคตก็คือ ถ้าไปซื้อที่อยู่สโตร์ก็จะได้ส่วนลดนิดหน่อยจ้ะ ใช่ครับ แต่เรื่องสเปคผมไม่ค่อยได้ไปศึกษาข้อมูลเยอะนะ ผมแค่แบบว่า สเปคที่ผมโอเคที่สุดคือบอกว่ามาวาดรูปวาดเวกเตอร์ แล้วมันตอบโจทย์ผมนะ ส่วนใครจะแบบแล้วมันเบาด้วย มันไม่หนัก มันแล้วมันใส่ในกระเป๋าไฟล์ถากของผมอันเล็กก็ได้อะท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ไม่หนัก ผมว่า ไม่รู้ว่าตอบโจทย์คนอื่นไม่รู้แต่ตอบโจทย์ คือคนที่แบบไม่ได้อยากให้มันหนักมากอ่ะครับสำหรับใครมีคำถาม ถ้าผมตอบได้ก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าตอบได้จะตอบนะถ้าตอบไม่ได้อาจจะหาข้อมูลมาให้ ก็เอาเป็นว่าสรุปก็คือเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานสมมติว่าในมุมมองของเราไม่ได้พูดเรื่องใช้เล่นเกมอะไรนะวาดรูปที่จริงจังประมาณหนึ่งได้ไฟล์นามสกุลที่ชอบ ใช่ ใช่ไหม ใช่ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เพื่อจบงานที่ตัวมัน เราใช้ในกรณีที่ออกไปนอกบ้านแล้วก็อยากวาดอะไร เขายก นิดหน่อยก็แก๊กให้มันเป็นไฟล์แบบที่อยากได้เลย 80%ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะต้องวาดในกระดาษแล้วเอามา โอ้โห สแกนแล้วก็นั่นนี่นู่น แล้วมาต่อวาคอม ซึ่งก็ เพื่อจะใช้เมาส์ปากกาอีกทีนึง มันเพิ่มโปรเซสโดยใช่เหตุก็เลยโอเคงั้นมีตัวนี้ก็จะตัดตอนค่าตัดตอนกระบวนการไปได้มาก ถามว่ามันจะมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การไปกินกาแฟเสาร์อาทิตย์เราไหมมันเราไปทำงานไหม และอย่างนี้จะเลิกใช้สมุดสเก็ตและกระดาษเลยไหม โหเลิกไม่ได้อะมาเราเป็นเจน ก็ เนี้ย แปลว่าคืองานบางอย่างก็ยังวาดในกระดาษแล้วเอาไปสแกนแล้วค่อยลงสียู ใช่ ก็คือมีงาน2ชนิด มีงาน แต่ สองชนิด งานบางอย่างที่ต้องการไฟล์แบบนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการทำ เพราะว่าผมตั้งโจทย์ของผมเองนะ แต่คนอื่นอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะ คือโจทย์ของผมอะถ้าในเมื่อคุณอะวาดด้วยผู้การด้วยปากกาฟีลลิ่งของมันอะ iPad ให้ไม่ได้นะ หรือว่าไฟล์เวกเตอร์ที่เริ่มจาก Illustrator โดยตรงอะมันให้ไม่ได้ฟีลลิ่งมันอะการที่แบบเส้นมันไม่เพอร์เฟกอะความบวมเล็ก ถ้าคุณดูงานของผมก็จะเข้าใจนะ เดี๋ยวผมมาให้ดู ในโปรแกรมวาดภาพมันก็มีให้เลือกจะเอาบรัชแบบไหนก็ได้หมด แต่ว่ามันก็จะไม่ออกมาเป็นไฟล์นามสกุลที่เธออยากได้ หรือปะ มันแบบเวกเตอร์ก็มีได้ แต่ว่ามันก็คือหลักการมันคือแรนดอมอะเนาะมันก็ยังไม่ถ้าหมึกเลอะมันก็ยังไม่เลอะแบบที่หมึกเลอะบนกระดาษ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากวาดบนกระดาษ เพราะว่าผมอยากเก็บต้นฉบับไว้ด้วยว่าต้นฉบับเป็นกระดาษมันรู้สึกว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าเฮ้ยเธอวาดบนกระดาษเลยเหรออะไรเงี้ยผมก็จะได้ให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยเนี่ยเราเริ่มจากกระ เรา ดาษ จะสรุปสิ่งนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของ generation gap ที่คนวัยเรามีความรู้สึกว่าอยากจะจับอะไรที่มันมีความเป็น physical กระดาษ ด้วย จริงอะไรเงี้ยในขณะที่ถ้าไปถามเด็กรุ่นใหม่
เธอบอกว่าเธออยากเก็บงานในกระดาษเขาก็เก็บใน iPad ได้ อืม เปิดรูปให้ลูกค้าดูเขาก็ใช้ iPad เปิดดูได้ก็คือเป็นวิธีมองโลกคนละแบบเราเนี่ยเกิดในยุคที่ยังชินกับความเป็นอนาล็อกอยู่แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นแบบแกดเจ็ตต่างๆ เราก็คือแค่ปรับมันเข้ามาใช้แต่เราไม่ได้เลิกวิธีการเดิมเพราะว่าเลิกไม่ได้เพราะว่าโตมา เสพติด สิ่งนี้ เราเสพติดเราอยากจดให้มันแบบมีมือไปถูกับกระดาษนิดนึงมือเปื้อนมืออะไร ป เงี้ ระ ย มาณเนี้ยมันถามว่าต่อให้มีก็คือก็ใช้ไหมก็ใช้แต่ก็ยังใช้ของโบราณควบคู่กันไปด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นครับก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่า ไม่อยากได้แบบนี้ ก็ไปซื้อแบบใหญ่ เราคิดว่าทุกคนมีเหตุผลในการซื้อสิ่งใดที่ต่างกันก็ดูรีวิวหลายๆอันแล้วก็ดูประกอบอย่างเช่นอีคนนี้มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกับฉันเพราะฉะนั้นฉันก็น่าจะเขาก็น่าจะคิดเหมือนฉันใช่คิดเหมือนกันเลยฉันถึงซื้ออันนี้อย่างเงี้ยสมมุติเราเปิดไปดูช่องที่มันเป็นแบบเกมเมอร์มากๆแล้วเขาก็ใช้ iPad ในการทำนั่นทำนี่แล้วเขาก็พูดข้อดีทั้งหมดเลยแต่ว่านั่นไม่ใช่ข้อดีที่เราอยากได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่แมทช์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในวิดีโอรีวิวสินค้าที่มีมากมายหลากหลายล้นทะลักเราอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรคอนเทนต์เนี่ยแล้วก็เสพอะไรก็ได้ที่มันตรงจริตเราก็ไม่ได้มีใครบังคับให้ทุกคนต้องเห็นด้วยกับคนอื่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งในข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วไลฟ์สไตล์เราใกล้กันผมว่าสิ่งนี้จะเหมาะกับคุณในปีพศนี้เขาจะพูดคำนี้สิ่งนี้จะเหมาะกับคุณมากในปีพศนี้สำหรับนักวาดสายเวกเตอร์เคยเป็นคำคมนักวาดสายเวกเตอร์ก็คือไม่ได้ต้องการความแบบละเอียดของจออะไรเยอะไม่ต้องเขาบอกว่า120 เฮิร์ตซ์อันนี้มันแค่60 เฮิร์ตซ์ซึ่งไม่เป็นไรไม่อันนั้นคือละไปมันจะจอสั่นไปดูรีวิวมาเยอะปล่อยมันไปเราต้องการแค่ปากกาสร้างเวกเตอร์ส่งเข้าไปในแล็ปท็อปเราจัดอาร์ตเวิร์กนิดหน่อยแล้วก็ส่งไฟล์ให้ลงพิมพ์จบซึ่งถือว่ามันก็ได้ทำหน้าที่ของมันแล้วเมื่อเราต้องการจากมันแค่นี้มันทำหน้าที่ของมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอแถมว่า fulfill ที่ร้านรับบัตรเครดิตแล้วต่อกับตัว POS มันใช้ตัวนี้เป็น POS ได้แล้วก็รูดบัตรเครดิตอะไรเงี้ยมันก็ใหญ่ขึ้นลูกค้าก็สามารถกดพินโค้ดใหญ่ขึ้นทุกทีผมให้มือถือผมไงมันก็จะเล็กๆแล้วก็กดผิดกดถูกอันนี้ก็ช่วยได้แต่ไม่มีแต่ดิก็ถือว่าได้สองอันก็เอามาไว้เฝ้าร้านมีประโยชน์2อย่างก็วางไว้ในร้านแล้วก็เธอจะจ่ายบัตรเครดิตเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันขอลิงก์กับตัว POS หน่อยประมาณนี้ส่วนประโยชน์แบบที่3ยังไม่มียังไม่รู้เพราะมันได้มายังคิดไม่ออกได้มาอาทิตย์เดียวอยู่คุณผู้ชมค่ะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจะกินเวลาคุณผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ถ้าดูจนจบแล้วก็ขอบคุณมากครับถ้าดูไม่จบก็คงไม่ได้ดูตอนนี้ถูกต้องแล้วกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ ถ้าเราได้แกะกล่องอีกเมื่อไหร่เราจะมีคลิปที่มีประโยชน์สักทีกล่องนี้ก็เดี๋ยวไปดูอยู่แล้วนะเดี๋ยวให้ดูโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะจบแบบนี้เลยสเปคก็ไม่รู้ไม่ได้บอกมันก็มีอยู่สเปคเดียวปะก็ขึ้นก็ได้ขึ้นมันมี500ใน description box หรือตัวหนังสือแต่ฉันคิดว่าทุกคนเขารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่สเปคไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ความลับราชการแต่ว่าเราเลือกที่มัน200มันเริ่มต้นมัน128มั้งผมเลือกที่200อ่ะ256ครับแก๊งเลือกที่256ครับเพราะว่ามือถือมันเล็กมันเมื่อก่อนใช้128แล้วมันรู้สึกน้อยไปแค่นั้นแหละนอกนั้นก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับค่ะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้อันนี้ไปจริงละ